วัสดีครับทุกท่านยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งกับผม DM Vermilion วันทุทีวันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของสเปลและ Equipment แม้ว่ามันจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับคอมแบทอยู่บ้างแต่ทว่าอันเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยมันยาวมากผมไม่สามารถอัดทุกสิ่งทุกอย่างลงไปได้ในคลิปเดียวดังนั้นวันนี้เราจึงจะมาต่อกันจากส่วนของ Combat 2 นอกจากนี้เรายังจะแตะในส่วนพาร์ทของการสำรวจอีกด้วยแต่ก่อนจะเริ่มกันผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้นั้นมันยกตัวอย่างไม่ได้มากเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกับเรื่องของแอคชั่นที่มันแบ่งออกได้เป็นหลายอย่างและในแต่ละอย่างนั้นมันสามารถยกตัวอย่างในตัวมันเองได้แต่หัวข้อสเปลและ Equipment มันคือหัวข้อเดียวโดดๆที่มีความละเอียดสูงมากๆโดยปกติแล้วสมาธิของคนทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ15นาทีและนั่นเป็นเหตุผลที่ผมพยายามไม่ทำคลิปเกิน20นาทีหากแต่ว่าคลิปนี้เนื่องจากมันยกตัวอย่างมากไม่ได้มันจึงเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาที่เป็นวิชาการหน่อยแล้วก็สมาธิของทุกท่านก็จะหลุดง่ายพอสมควรผมจึงอยากให้ทุกท่านเตรียมใจก่อนที่จะดูกันสักเล็กน้อยหากว่าทุกท่านฟังไม่ทันทุกท่านสามารถย้อนกลับมาดูใหม่ได้เสมอผมเนี่ยจะทำไทม์สแตมป์ไว้ทุกท่านเหมือนในทุกๆคลิปนะครับเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยหลังจากที่การต่อสู้จบลงพวกเขาก็พบว่าทอมนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเขาทั้ง3คนจึงได้มานั่งปรึกษากันเจ้าขี้ก้างเนี่ยตายซะแล้วจะเอายังไงดีล่ะพวกข้าเดินเข้าวงเวทแปลกแล้วก็โผล่มาที่นี่ซะด้วยที่นี่คือที่ไหนข้ายังไม่รู้เลยข้าได้รับภารกิจมาให้จัดการกอบลินตรงจุดนี้แต่ทำไมเดินไปเดินมาถึงได้มาเจอหมีก็ไม่รู้นะข้าว่าเรื่องนี้ชักจะแปลกสักหน่อยนะเจ้าเอลฟ์นี่พาข้าเดินมาตามแผนที่ทำไมเจอหมีแทนรังกอบลินซะได้แถมยังโดนกอบลินรอบจู่โจมอีกก็นี่มันรังของหมีพวกเจ้าเดินเข้ามาในรังหมีก็ต้องเจอหมีนะเซ่หมายความว่าแผนที่ที่เราได้มามันผิดนะสิหรือว่าจะมีคนจงใจร่อเรามาสู่กับดักสินะแต่ยังไงซะตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะเจ้าหนุ่มชาวมนุษย์นั่นก็เสียชีวิตอยู่ซะด้วยสิคนต้องพาร่างเจ้านั้นเข้าไปที่โบสถ์ในเมืองที่พวกข้าจากมาเพื่อให้นักบวชในโบสถ์นั้นชุบให้แล้วนะงั้นรออะไรกันอยู่ล่ะรีบกลับไปที่เมืองกันเถอะพวกเขานั้นพากันเดินทางออกจากป่ากลับไปถึงเมืองในยามค่ำคืนหลังจากที่พวกเขาไปที่โบสถ์ประจำเมืองเขาก็พบว่านักผจญภัยที่รักต้องการจะชุบชีวิตสินะใช่แล้วแต่นักบวชว่าแต่รู้ได้ไงว่าเรามาเพื่อการนั้นนะช่วงนี้มีคนมาเพื่อการนั้นกันเยอะนะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันค่าชุบชีวิตมีค่าวัตถุดิบ1,000 โกค่าจิตศรัทธาบริจาคโบสถ์500 โกค่าภาษีจ่ายให้เมืองอีก500 โกนะค่ามี30 โกค่ามี45 โกค่าให้หมดตัวเลยเท่านี้คงจะพอสินะ ลองค้นตัวจนนักเวทดูสินักบวชมองคุณด้วยสายตาสมเพชข้าสามารถให้เจ้าเซ็นสัญญาติดหนี้ข้าหมายถึงสัญญาบริจาคให้แก่โบสถ์ได้โดยสิ่งที่เจ้าจะเป็นต้องจ่ายจริงๆณตอนนี้ก็คือค่าวัตถุดิบและค่าภาษีส่วนค่าจิตศรัทธานั้นพวกท่านทั้งหลายสามารถถือหนังสือสัญญาบริจาคไปบริจาคที่โบสถ์ของเราตามที่อื่นๆได้นะงั้นเราก็ขาดอีก500 โกสินะเอายังไงก็ดีล่ะอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะถ้าอย่างนั้นเราฝากร่างเจ้านักเวทนี้ไว้ที่นี่แล้วไปพักกันที่โรงเตรียมก่อนก็แล้วกันนะในขณะที่พวกเขาเดินออกมาหน้าโบสถ์นั่นเองเขาก็เจอกับกลุ่มผู้ว่างจ้างที่ให้พวกเขาไปกำจัดกอบลินอีกครั้งหนึ่งโอ้พวกเจ้าขาดแคลนเงินอย่างนั้นเหรอ ขาดเท่าไหร่ล่ะก็ให้ยืมได้นะเพียงแค่มาประทับตาสัญญากู้ยืมเงินตรงนี้ก็เท่านั้นเองนะอย่างนั้นเหรอดีเลยเราขาดไป 1,200 โกโอ้ได้เลยพวกเจ้าทั้งหมดมาประทับตาตรงนี้ได้เลยจะบ้าเหรอเชื่อข่าวหน้าเวฟนั้นได้เดินขึ้นมาหยิบหนังสือสัญญากู้ยืมเงินขึ้นมาอ่านดอกเบี้ย 200% คนงานเหมืองพวกนี้คืออะไรวะ แล้วพวกเขาทั้งหมดก็ประทับตาลงไปเอานี่เงินของพวกเจ้าเอาเงินนี้ไปช่วยเพื่อนของพวกเจ้าซะ เหล่าผู้ว่าจ้างหัวเราะอย่างอารมณ์ดีแล้วก็เดินจากไปเอลล่า
จะแอบตามพวกมันไปซะไปดูซะพวกมันอาศัยอยู่ที่ไหนส่วนพวกข้าจะไปชุบชีวิตเจ้ามนุษย์นี่ก่อนเอฟล่าพยักหน้าอย่างมั่นใจแล้วเดินจากไปพวกเบฟและเดอะวอลกี้เดินเข้าไปในโบสถ์กันอีกครั้งตัวเดอะวอลกี้เดินเข้าไปแล้วก็พูดว่าท่านนัดบวชข้ามาเพื่อต่อรองโอ้ท่านนักผจญภัยนี่เองท่านน่าจะเข้าใจดีนะว่าเรื่องนั้นเราคงจะลดให้ไม่ได้แต่ท่านเป็นนักบวชผู้สูงส่งและเงินของส่วนจิตศรัทธามันตามจิตศรัทธาช่วยทอย persuasion ให้หน่อยครับแต่ว่าพี่ได้ยินเสียง DM มานักบวชสะบดดังข้าลดให้ในส่วนนั้นก็ได้ให้เหลือ200โกเจ้าไม่รู้หรอกว่าการไล่เวทมันยากขนาดไหนโอ้แล้วมันยากขนาดไหนกันล่ะงั้นข้าจะอธิบายให้ฟังก็แล้วกันใช่แล้วครับถัดจากนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องเวทมนต์นั้นมีหลายสายไม่ใช่ว่าทุกอาชีพจะเล่นได้ทุกเวทยกเว้นวิทยาศาสตร์ที่สามารถเรียนได้ทุกเวทถ้ามีทรัพยากรและเวลามากพอสำหรับเรื่องพื้นฐานแรกของการร่ายเวทมนต์นั่นก็คือการร่ายเวทมนต์นั้นประกอบไปด้วย3สิ่งก็คือ verbal ใช้ตัวย่อว่า V แปลว่าการใช้เสียง somatic ใช้ตัวย่อว่า S แปลว่าท่าทางและสุดท้าย material ใช้ตัวย่อว่า M แปลว่าวัตถุดิบบางเวทก็ใช้เสียงอย่างเดียวบางเวทก็ใช้ทั้งเสียงทั้งท่าทางทั้งวัตถุดิบดังนั้นหากเวทไหนใช้ท่าทางด้วยแล้วเราถูกแกลบหรือจับตัวอยู่เนี่ยเราก็จะใช้เวทนั้นไม่ได้นั่นเองในส่วนของวัตถุดิบยิบย่อยนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนั้นไม่ได้มีการเขียนราคากำกับไว้หรือก็คือมันถูกมากและสามารถหาได้ทั่วไปหากเราไม่เล่นฮาร์ดคอร์อะไรก็สามารถให้ผู้เล่นร่ายเวทที่มีการใช้วัตถุดิบที่ไม่มีราคาเขียนกำกับไว้ได้โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องไปเตรียมตัวอะไรหากเป็นวัตถุดิบที่มีราคาก็เป็นที่รู้กันว่าเพลเยอร์จะต้องพยายามจัดเตรียมวัตถุดิบพวกนี้ด้วยตัวของเขาเองรวมถึง DM จะต้องให้โอกาสผู้เล่นไปหาวัตถุดิบด้วยเพราะว่าเวทพวกนั้นมักจะทรงพลังดังนั้นมันจึงถูกจำกัดไว้ด้วยจำนวนวัตถุดิบรวมถึงราคาของมันพื้นฐานอย่างที่2ที่ต้องคิดถึงก็คือระยะเวลาไล่เวทและระยะเวลาแสดงผลของเวทมนต์ระยะเวลาต่อ1เทิร์นในการต่อสู้ของเรานั้นปกติก็คือ6วินาทีนั่นหมายความว่าหากเวทไหนร่ายนานเป็น10นาทีเราก็เลิกคิดที่จะเอาเวทพวกนี้มาใช้ในการต่อสู้ไปได้เลยเช่นเดียวกันหากเวทไหนส่งผลนานเป็น10นาทีเราแค่มันส่งผลตลอดคอมแบทไปได้เลยไม่จำเป็นต้องไปนั่งนับเทิร์นให้ปวดหัวหรอกครับพื้นฐานอย่างที่3ในเรื่องของเวทมนต์นั่นก็คือการ prepare spell ไม่ว่าเราจะมีเวทมนต์จำนวนมากมายหลายชนิดแค่ไหนก็ตามใน1การ long rest เราสามารถเลือกเตรียมตัวได้จำกัดว่าจะใช้เวทไหนบ้างหากเราไม่ได้มีการเตรียมไว้ก็หมายถึงเราไม่สามารถใช้เวทมนต์นั้นได้เรื่องของการ long rest นั้นผมยังไม่ได้พูดถึงไว้ผมจะพูดถึงมันในส่วนของการเดินทางและสำรวจในคลิปหน้านะครับเอาละส่วนของพื้นฐานเวทมนต์นั้นจบลงไปแล้วต่อมาเรามาดูเรื่องการคำนวณกันตัวเวทมนต์นั้นมีความสัมพันธ์โดยตรงกับสิ่งที่เรียกว่า spell casting ability modify โดยสิ่งนี้คำนวณจากค่า attribute ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ตามแต่ที่ class feature นั้นๆจะเป็นคนกำหนดการใช้เวทมนต์1ทีนั้นจะมีรูปแบบเหมือนกับการโจมตีคืออย่างแรกเราดูก่อนว่าโดนไหมและอย่างที่2เราค่อยทอยดูว่าดาเมจเท่าไหร่แต่ถึงกระนั้นก็อย่างที่ว่าไปบางเวทก็ไม่ได้ส่งผลในแง่ของการโจมตีเพราะอย่างนั้นเวลาไล่เวทมนต์บางทีเนี่ยแค่ให้ศัตรูทอยเซฟเฉยๆหรือบางทีมันก็ส่งผลเลยโดยไม่ต้องทำอะไรก็มีและใช่ครับเราให้ศัตรูทอยเซฟตัวเราเนี่ยไม่ต้องทอยโดยปกติแล้วเวลาเราโจมตีเนี่ยเราจะเป็นคนทอยเช็คฮิตเทียบกับ AC ของศัตรูแต่ว่าเมื่อพูดถึงเวทมนต์แล้วจะกลับกันในทุกๆเวทมนต์ที่เราร่ายเนี่ยจะมีค่า Save Attribute DC กำหนดไว้ถ้าศัตรูทอย Attribute Save DC ได้เท่ากับหรือมากกว่าที่เวทมนต์กำหนดเอาไว้ถือว่าเขาทอยเซฟผ่านหรือคือเขาหลบเวทเราได้นั่นเองมันไม่เกิดผลยกเว้นแต่ว่าเวทนั้นมันจะเป็นเวทหมู่แม้ว่าศัตรูจะทอยเซฟผ่านเขาก็ยังจะโดนดาเมจครึ่งหนึ่งอยู่ดีเมื่อพูดถึงการร่ายเวทหมู่แล้วตัวเวทมนต์ที่ส่งผลเป็นวงกว้างนั้นมีหลายรูปแบบหลายรูปทรงหลายระยะเช่นอาจจะเป็นทรงกลมขนาด20ฟีตที่คว้างไปได้ไกล30ฟีตหรืออาจจะเป็นทรงกลวยระยะ15ฟีตที่นับออกจากตัวเราออกไปเป็นต้นสเปลใน D&D นั้นไม่ได้ใช้มานาหรือ MP ตามที่เรารู้จักกันพวกนักเวทหรือคนที่ใช้เวทมนต์ได้นั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่า Spell Slot โดย Spell Slot นี้จะทำหน้าที่นับจำนวนครั้งที่เราสามารถใช้เวทได้เช่นหากมี4 Spell Slot ก็หมายถึงใช้เวทได้4ครั้งโดยไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นเวทอะไรแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยตัวสล็อตและตัวเวทมนต์ก็มีเลเวลของมันอยู่เช่นสล็อตเลเวล1ไม่สามารถร่ายเวทมนต์เลเวล2ได้
ขณะที่กลับกันสล็อตเวล2สามารถไล่เวทมนต์เวล1ได้ไม่มีปัญหาโดยที่รู้กันว่าเลเวลที่มากกว่าก็หมายถึงสิ่งที่ทรงพลังกว่าทั้งในแง่ของการใช้งานและพลังดังนั้นการใช้สล็อตเลเวลสูงไปไล่เวทเลเวลต่ำนั้นจะทำให้เวทมนต์เลเวลต่ำเนี่ยมันรุนแรงหรือส่งผลมากขึ้นนั่นเองการเพิ่มขึ้นของจำนวนและเลเวลของสล็อตรวมถึงเวทมนต์นั้นไม่ได้ขึ้นตามเลเวลแบบ1 ต่อ 1ตัวพวกนั้นเนี่ยจะขึ้นต่างกันตามค่าคลาสฟีเจอร์ของอาชีพนั้นๆเช่นหากเพลเยอร์เลเวล1ก็อาจจะได้แค่สล็อตเลเวล1มา1สล็อตและสามารถเรียนได้แค่เวทมนต์เลเวล1ขณะที่เมื่อเพลเยอร์ขึ้นเลเวล2เพลเยอร์อาจจะได้สเปลสล็อตของเลเวล1เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น3แต่ยังเรียนเวทมนต์ได้แค่เลเวล1อยู่ขณะที่เมื่อเพลเยอร์ขึ้นเป็นเลเวล3เพลเยอร์อาจจะได้สล็อตเลเวล2มา1สล็อตและสามารถเริ่มที่จะเรียนเวทมนต์เลเวล2ได้และนั่นก็คือระบบเวทมนต์โดยรวมทั้งหมดแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีข้อยกเว้นในการไล่เวทที่ไม่จำเป็นต้องใช้สเปลสล็อตนั่นก็คือ1แคนทิดหรือก็คือเวทมนต์เลเวล0ที่ไม่จำเป็นต้องใช้สเปลสล็อตในการไล่เราสามารถไล่ได้เรื่อยๆไม่จำกัดครั้งตัวแคนทิดนั้นมีสิ่งที่ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเลือกอัปเกรดได้จำกัดครั้งเมื่อเราเลือกที่จะเรียนรู้มันแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนมันได้อีกดังนั้นเราจึงต้องเลือกมันให้ดีๆนั่นเองอย่างที่2ที่ไม่ต้องใช้สเปลสล็อตก็คือริชวลเวทบางอันนั้นสามารถทำพิธีกรรมได้โดยใช้เวลาและวัตถุดิบแทนการใช้สเปลสล็อตอย่างที่3คือ Special Ability บางเผ่าพันธุ์คลาสหรือมอนสเตอร์นั้นสามารถร่ายเวทบางเวทได้โดยที่เวทพวกนั้นมักจะไม่กินจำนวนสเปลสล็อตของเราแต่เวทพวกนั้นเนี่ยมักจะมีสเปลสล็อตของตัวเองเป็นการจำกัดจำนวนการใช้เวทนั้นได้ในแต่ละวัน C Magic Item ไม่ว่าจะไปใช้ไอเทมเวทมนต์หรือสกอร์เวทที่ร่ายเวทมนต์บางอย่างได้ในตัวของมันเองนั้นไม่ต้องใช้สเปลสล็อตของตัวเราหากแต่พวกมันเนี่ยจะมีสล็อตของตัวเองและจะสามารถรีสล็อตของตัวเองได้ตามเงื่อนไขของมันนอกจากเลือกการใช้สเปลสล็อตแล้วเนี่ยมันยังจะมีบางเวทมนต์ที่มีข้อจำกัดของเวทมนต์เฉพาะตัวอย่างเวทชุบชีวิต Resurrection ที่ไม่สามารถร่ายเวทซ้ำได้จนกว่าผู้ร่ายจะลองเรสไม่ว่าตัวผู้ร่ายจะยังมีสเปลสล็อตเหลืออยู่เท่าไหร่กี่ช่องก็ตามหรือไม่ว่าคุณจะใช้สเปลสล็อตเลเวลไหนก็ตามมันก็ยังคงส่งผลเหมือนเดิมเอาละพวกเธอคงเข้าใจถึงความลำบากของข้าแล้วสินะถ้าอย่างนั้นก็ถอยออกไปหน่อยข้าจะร่ายเวทชุบชีวิตเจ้าหนุ่มนี่แล้วนะก้อนเมฆเหนือท้องฟ้านะที่แหวกออกแสงสีทองได้ส่องลงมากระทบที่ร่างของทอมพวกคุณรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์และพลังเวทอันมหาศาลที่แผ่กระจายออกมาจากร่างทอมแผลน้อยใหญ่ตามร่างกายของทอมได้ประสานกันอย่างรวดเร็วจนเห็นด้วยตาเปล่านี่ค่ะขณะที่ทอมยืนงงอยู่นั่นเองเราสายของเขาก็จับนิ้วโป้งของทอมจุ่มหมึกและทับตาลงในสัญญาณหนี้จิตศรัทธา200โกที่นักบวชถือกางไว้ให้ทันทีสัญญาเรียบร้อยแล้วท่านสามารถไปชำระได้ทุกโบสถ์ของเราที่ท่านพบเจอได้เลยนะไม่ต้องห่วงสัญญานี้ข้าจะเก็บไว้เป็นอย่างดีและบอกโบสถ์อื่นๆให้เองนักบวชยิ้มให้แล้วก็เดินถือสัญญากลับเข้าไปในห้อง What the ดวอปกี้เดินมาตบบ่าทอมแล้วพูดว่าไม่ต้องห่วงข้ามีแผนทั้งหมดเดินกลับไปที่บาร์เดิมในตอนแรกที่เขาดื่มกับเอฟล่าเฮ้เบคฟอร์ดพิวเกอร์พวกเขาก็เจอกับเอฟล่าที่นั่งรอพวกเขาอยู่ดวอปกี้เหลือบตาไปมองเอฟล่าขณะที่เอฟล่าพยักหน้าให้เน่เจ้าแกข้าขอเล่าที่แรงที่สุด Breakfast for the week ทั้งหมดของร้านเลยข้าเมาหมดข้าควรกลับไปอยู่กับเผ่านะเพราะว่ากันว่าเรือเล็กมันออกจากฝั่งข้าว่าข้าก็หาตัวเองมาพอแล้วแหละ What the หลังจากที่พวกคุณออกเดินทางมาจากเมืองที่มีอุบัติเหตุเล็กน้อยได้3 วันคุณก็เห็นถึงฝุ่นควันที่ตลบอบอวนพุ่งมาจากด้านหลังของพวกคุณเมื่อพวกคุณมองดูดีๆคุณจะพบว่ามันคือเหล่าทหารม้าที่วิ่งไล่ตามพวกคุณมาพวกคุณอยากจะทำอย่างไรดีครับทั้งหมดมองหน้ากันแล้วก็ตัดสินใจที่จะวิ่งหนีเข้าป่าข้างทางเอฟลาในขณะที่วิ่งหนีนั่นนะครับตัดสินใจจะหันหลังกลับมายิงธนูใส่ขาม้าตัวหนึ่งทันทีนางนั้นยิงถูกอย่างแม่นยำและเนื่องจากนางมีเวพอนโปรฟิเชนซี่ของลองโบทำให้ได้มัสเตอรี่สโลใส่ม้าตัวนั้นก็สะดุดล้มลงพื้นเพราะมันโดนยิงขานอกจากนั้นมันยังลากให้คนอื่นๆที่วิ่งตามมาเนี่ยล้มลงไปด้วยทำให้เหล่าเพลเยอร์หลบหนีเข้าไปในป่าได้อย่างไม่มีปัญหาเรื่องต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือ
อุปกรณ์ของเรานั้นแบ่งออกเป็น1 Weapon 2 Armor 3 Tool 4 Adventuring Gear 5 Mouse and Vehicle 6 Magic Items Weapons อาวุธใน D&D เราสามารถถือได้ทุกอาวุธหากแต่ว่าถ้าเราไม่มี Weapon Proficiency หรือก็คือความถนัดของอาวุธ Property นั้นๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้ Proficiency Bonus ในการทอยฮิตตัว Property หมายความว่าอะไร Property เนี่ยมันหมายถึงสรรพคุณหรือก็คือสิ่งที่มันทำได้ตัว property ในอาวุธเนี่ยมันไม่ได้แบ่งแค่เป็นระยะใกล้ระยะไกลหรือแบบขวานดาบหากแต่มันแบ่งเป็นแบบ light weapon ที่สามารถใช้ two weapon fighting style ได้หรือ versatile ที่สามารถเลือกได้ว่าจะถือ1หรือ2มือก็ได้นอกจากชนิดของอาวุธแล้วยังมีชนิดของ damage หรือความเสียหายอีกด้วยแน่นอนผมคงไม่ต้องบอกว่ามันมี damage จำพวกธาตุไฟหรือไฟฟ้าจากการใช้เวทมนต์หรือไอเทมต่างๆอยู่แล้วแต่ดาเมจทางกายภาพเนี่ยยังสามารถถูกแบ่งออกเป็นชนิดได้เหมือนกันเช่น Butchering เป็นดาเมจประเภททุบ Slashing เป็นดาเมจประเภทฟัน Piercing เป็นดาเมจประเภทแทงเป็นต้นนอกจาก Weapon Proficiency แล้วยังมีสิ่งที่เรียกว่า Weapon Masteryระบบนี้เป็นระบบใหญ่ที่ส่งผลอย่างมากและมีการใช้ใน 2024 และไม่มีการใช้ในไฟล์ E อย่างที่เราเห็นว่าระบบเวทมนต์นั้นมันใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากทั้งยังทรงพลังด้วยดังนั้นระบบ Weapon Mastery นี้จะช่วยส่งเสริมความลึกและความสนุกในการเล่นคลาสที่ไม่เน้นเวทมนต์ได้มากขึ้นนั่นเองตัว Weapon Mastery คืออะไรมันคือการที่เราใช้อาวุธที่เรามี Weapon Mastery อยู่เนี่ยโจมตีโดนศัตรูและจะส่งผลให้คุณใช้สิ่งที่เรียกว่า Mastery Properties ได้ซึ่งจะทำให้ได้สกิลที่ส่งผลต่างๆเพิ่มเติมต่อศัตรูหรือต่อตัวเราเองโดยแต่ละอาวุธเนี่ยจะส่งผลเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้เช่นเอฟล่าเมื่อโจมตีด้วยลองโบของนางเนี่ยแน่นอนว่านางมี Weapon Mastery ของลองโบและนางโจมตีโดนศัตรูจึงติดสโลทำให้เขาเนี่ยเดินช้าลง10ฟีตกลับกันหากนางใช้ Heavy Crossbow ยิงใส่แม้ว่านางเนี่ยจะเป็นเรนเจอร์ก็ตามแต่ถ้านางไม่ได้เลือก Weapon Mastery Heavy Crossbow มาก็จะไม่ได้ผลของ Mastery Properties ของ Heavy Crossbow อยู่ดีแต่อย่างไรก็ตามตัว Weapon Mastery นั้นจะสามารถเปลี่ยนได้ในทุกๆการลองเลสดังนั้นตัวระบบ Weapon Mastery จึงทำให้เราสามารถวางแผนและเทคนิคคอมโบต่างๆให้เหมาะสมกับพื้นที่หรือสถานการณ์ต่างๆได้นั่นเองจบกันแล้วนะครับสำหรับ Weapon ต่อไปผมจะขอพูดถึง Armor และ Shield เราสามารถใส่เกราะชนิดไหนก็ได้หากแต่ว่าถ้าเราไม่มี Armor Proficiency ในเกราะชนิดนั้นๆเราจะโดน Disadvantage ในทุกการทอยเช็คและเซฟที่เกี่ยวข้องกับสเต็งหรือเด็กแบ็คคุณจะไม่สามารถร่ายเวทมนต์ได้สำหรับชิลคุณนั้นจะไม่ได้โบนัสค่า AC ถ้าไม่มี Proficiency สุดท้ายผมคิดว่าผมคงไม่ต้องบอกว่าเราใส่เกาะกับโล่เกินอย่างละ1ชิ้นไม่ได้นะครับเรามาใส่ทับกันคงจะเป็นไปไม่ได้เรื่องต่อมาคือ Tool คืออุปกรณ์ที่ไว้สร้างไว้คราฟของบางอย่างทุกคนสามารถใช้ Tool อะไรก็ได้ใน 2024 ได้มีการกำหนดชัดเจนว่า Toolสามารถใช้สร้างอะไรได้บ้างแต่แน่นอนว่าเราสามารถ improvise กันได้เต็มที่เช่นเคยในส่วนของ Tool Proficiency จะทำให้เวลามีคนใช้ Tool นั้นทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะทอยได้ Advantage ในการกระทำนั้นหัวข้อถัดมาคือ Adventuring Gear มันคือไอเทมทั่วไปนั่นแหละครับแต่เต็นท์ยันปากกายันขนนกยันอะไรก็ตามหัวข้อถัดไปคือ Mouse and Vehicle สัตว์ขี่หรือสิ่งอะไรก็ตามที่เราสามารถขี่ได้นั้นเราสามารถมองการใช้งานของมันได้ออกเป็น2แง่มุมก็คือ1คือการเดินทางและ2คือการต่อสู้โดยหลักแล้วโดยแง่ของการเดินทางตัว Dungeons and Dragons ได้กำหนดว่าเราสามารถเดินได้ไกลแค่ไหนใน1วันใน1วันนั้นเขากำหนดให้อยู่ที่ประมาณ30ไมล์ต่อวันในสภาพพื้นที่ที่เราสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วและจะลดหลั่นกันไปในสภาพพื้นที่ที่เราเดินได้ลำบากขึ้นหากแต่ไม่มีการกำหนดว่าสัตว์ขี่ตัวไหนวิ่งได้ไกลเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะอย่างนั้นเนี่ยเราจึงต้องกำหนดกันเอาเองเอาละเรามาฟังคำแนะนำของผมกันเถอะโดยปกติแล้วเนี่ยในแง่ของการเดินทางสำรวจใน TTRPG ทั่วไปเรามักจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Hex Grid หรือก็คือกริดที่เป็นหกเหลี่ยมทุกท่านจะจำได้ว่าตอนต่อสู้ด้วย Encounter Map ใน D&D เนี่ยเราจะใช้ Square Grid ซึ่งเป็นกริดสี่เหลี่ยมหากแต่ว่าเมื่อเราพูดถึงในแง่ของการสำรวจแล้วการมีมุมต่างๆให้เลือกเดินมากกว่าก็หมายถึงมันน่าสนใจแล้วมันก็อิสระกว่าเอาล่ะเมื่อเราเลือกชนิดกริดที่เหมาะสมกันแล้วเนี่ยต่อมาคือเรื่องของระยะการเดินทางโดยปกติแล้วระยะการเดินทางมักจะขึ้นอยู่กับเวลาภายใน24ชั่วโมงเรามักจะนิยมแบ่ง24ชั่วโมงเนี่ยออกเป็น3ส่วนหรือ4ส่วนแล้วแต่ความชอบหากแบ่งเป็น3ส่วนก็หมายถึงส่วนละ8ชั่วโมง
หรือก็คือเราเดินได้3ช่องต่อ1วันที่เราทำแบบนี้พูดง่ายๆก็คือเราแบ่งวันออกเป็นเช้าบ่ายและดึกโดยอาจจะเริ่มเดินทาง6โมงเช้าถึงบ่าย2ถึง4ทุ่มเป็น3ช่วงการทำแบบนี้เนี่ยนั่นหมายถึงเราเล่น2ส่วนและพักผ่อน1ส่วนหากเราแบ่งเป็น4ส่วนก็คือส่วนละ6ชั่วโมงเดิน4ช่องต่อ1วันแบ่งเป็นเช้าเที่ยงเย็นและดึกโดยเริ่มที่6โมงเช้าถึงเที่ยงถึง6โมงเย็นแล้วก็ถึงเที่ยงคืนอีกทีการทำแบบนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะได้เดินในช่วงที่อาจจะมีแสงถึง3ส่วนและพัก1ส่วนมันทำให้เราเนี่ยได้เล่นเยอะขึ้นได้เดินเยอะขึ้นและนั่นก็หมายถึงว่าแคมเปญนี้หรือเซสชันนี้เนี่ยเราเน้นการสำรวจมากขึ้นนั่นเองกลับมาที่เรื่องสัตว์ขี่กันต่อโดยปกติแล้วผมมักจะให้สัตว์ขี่เนี่ยสามารถเดินทาง1ช่วงเวลาเท่ากับ1วันด้วยการเดินด้วยเท้าดังนั้นสัตว์ขี่ทำให้เราเดินทางได้สะดวกรวดเร็วขึ้นแต่ก็หมายถึงการสำรวจที่ลดลงเพราะการเดินทางด้วยความเร็วย่อมทำให้เราเนี่ยดูรายละเอียดได้น้อยลงนั่นเองส่วนเรื่องของการขนของตัว Dungeons and Dragons 2024 นั้นได้มีการกำหนดน้ำหนักของสัตว์ขี่ที่แบกไว้ได้เป็นตารางและบอกว่าเมื่อสัตว์ขี่ลากสิ่งต่างๆอย่างเช่นให้ม้าลากรถม้าให้ทำการคูณ5ของน้ำหนักที่มันแบกได้ลงไปในการคำนวณเช่นม้าสำหรับลากรถเนี่ยแบกได้540ปอนด์ตัวรถม้าแบบนั่งได้มีผ้าคลุมรถแบบที่เรารู้จักกันเนี่ย Carriage เนี่ยหนัก600ปอนด์ดังนั้นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยม้าจะเก็บอุปกรณ์ของคุณได้540ปอนด์แต่ถ้าเราไม่ได้เอามาเก็บอุปกรณ์เราใช้มันลากเนี่ยมันสามารถลากของหนักได้ถึง 2,700 ปอนด์ดังนั้นหากเราซื้อม้าพร้อมรถลากมันก็จะลากได้ 2,700 ปอนด์หากน้ำหนักของ Carriage ไป600ก็คือ 2,100 ปอนด์ดังนั้นเนี่ยหากปาร์ตี้ของคุณบวกของทั้งหมดในตัวคุณเนี่ยรวมกัน 4-5 คนเนี่ยมันหนักรวมกันเกิน 2,100 ปอนด์เนี่ยก็หมายถึงม้า1ตัวไม่สามารถลากพวกคุณทั้งหมดได้คุณจะเป็นต้องซื้อม้าอีกตัวมาช่วยกันลากรถลากอันเดียวกันในแง่ของการต่อสู้เนี่ยหากเราใส่แซนเดิลหรือก็คือที่นั่งสำหรับควบคุมม้าหรือสัตว์ขี่หรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณจะได้แอดเวนเทจในการทอยเซฟหรือเช็คหากมีการเกี่ยวข้องกับการทรงตัวอยู่บนหลังสัตว์ขี่ในการต่อสู้เนี่ยจะขึ้นสัตว์ขี่ของคุณเนี่ยคุณต้อง1อยู่ติดกันกับตัวมัน2สัตว์ขี่ต้องถูกฝึกมาให้คุณขี่หากไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเดินตามใจตัวเองในเทิร์นของมันเอง3คุณจะเสียระยะเดินของคุณลงครึ่งหนึ่งแบบปัดลงในเทิร์นที่คุณขึ้นสัตว์ขี่คุณสามารถเดินต่อด้วยระยะเดินของสัตว์ขี่ได้เลยหากแต่ว่าคุณต้องหักระยะเดินครึ่งหนึ่งที่คุณเสียไปก่อนนะครับสัตว์ขี่เนี่ยจะใช้เทิร์นและแอคชั่นรวบกับคุณโดยมันสามารถใช้แอคชั่นทำได้แค่ dash disengage และ dodge เท่านั้นไหนๆก็พูดถึงสัตว์ขี่แล้วผมจะขอพูดถึง summon และ companion ในการคอมแบทพวก Summon และ Companion เนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ชัดเจนใน Class Feature ว่ามันใช้แอคชั่นร่วมกับคุณหรือมันใช้โบนัสแอคชั่นของคุณในการสั่งมันหรือมันจะมีเทิร์นของตัวเองแล้วใช้แอคชั่นของตัวเองหรือโบนัสแอคชั่นของตัวเองก็แล้วแต่หากแต่ถ้ามันเป็นสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ตามนอกเหนือจากสกิลหรือก็คือ Class Feature ที่คุณมีเนี่ยมันหมายความว่าคุณเนี่ยสั่งมันไม่ได้มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนมอนสเตอร์หรือ NPC ตัวหนึ่งในฝั่งของเพลเยอร์ที่ DM จะเป็นคนควบคุมแทนมันจะมีเทิร์นของมันเองอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะกล่าวถึงก็คือเรื่องของ Magic Item Magic Item เป็นไอเทมที่ทรงพลังที่นักผจญภัยทุกคนใฝ่หามักจะเป็นรางวัลจากการผจญภัยหรือไอเทมหลักสำหรับเควสสำคัญบางอย่างบ้างก็ทรงพลังมากบ้างก็ทรงพลังน้อยบ้างคุณก็รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้และต้องหาวิธีรับรู้มันเมจิกไอเทมบางชิ้นนั้นจะเป็นต้องใช้การ attunement หรือก็คือการใช้ shot less ทำการบอนหรือก็คือการผูกสัมพันธ์กับตัว magic item อันนั้นถึงจะสามารถใช้งานความสามารถพิเศษของมันได้โดยปกติแล้วจะมี magic item กี่ชิ้นก็ได้หากว่ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันอย่างรองเท้า2ชิ้นคุณคงจะใส่ทับกันหรือใส่คนละข้างก็คงจะไม่เกิดผลหากแต่การ attunement นั้นมีความพิเศษต่างกันออกไปตัว attunement นั้นเราสามารถทำได้มากสุด3ครั้งนั่นหมายความว่าคุณจะใส่ magic item ที่ต้องการ attunement ได้แค่3ชิ้นหากคุณมีชิ้นที่4แล้วคุณต้องการจะใช้มันเนี่ยคุณก็จำเป็นต้องเลือกที่จะปลดอย่างใดอย่างหนึ่งใน3ชิ้นออกไปแล้วเอาชิ้นที่4เข้ามาแทนจบกันแล้วนะครับสำหรับ spell และ equipment ตัวผมนั้นได้เริ่มเกริ่นถึงการสำรวจไปแล้วส่วนหนึ่งในคลิปนี้คลิปหน้าผมจะเริ่มพูดมากขึ้นถึงเรื่องของการสำรวจซึ่งอาจจะเป็นคำแนะนำและวิธีการสำรวจจากประสบการณ์ของผมซะส่วนใหญ่เหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงจะเน้นการเอาประสบการณ์ของผมมาบอกมากกว่าที่จะอิงกฎหรือสิ่งที่เขียนอยู่ในหนังสือเนี่ยผมจะขอกล่าวในคลิปหน้านะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเวลาเหลือเนี่ยผมก็จะต่อในเรื่องของกฎเพิ่มเติมสำหรับ DM ไปด้วยเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ